วัสดีค่ะเพื่อนๆคะวันนี้นะคะมากินเมนูส้มตำนะคะส้มตำแล้วก็ใส่หมูยอเส้นๆแล้วก็มีปูนาอยู่มีปูดองอยู่2 ตัวค่ะปูดองไข่นะคะแล้วก็จะมีผักก็จะมีผักกาดนะคะดูสิผักกาดแบบปลอดสารพิษนะคะแล้วก็อันนี้ยอดอ่อนทานตะวันค่ะโอเคนะคะแล้วก็มีนี่ค่ะคากิตุ๋นเดี๋ยวมากินกันเลยนะคะเพื่อนๆค่ะไม่ได้กินมาหลายวันละนี่นะดูดิโอ้ยคือเส้นไม่ได้เยอะนะกินกันเลยนะเพื่อนๆหมูยออีกแล้วเส้นขนมจีนเขาไม่ได้แบบยาวนะคะจัดผักกาดเลยค่ะยอดอ่อนทานตะวันอร่อยนะคะเคยกินกันไหมคะผักกาดปลอดสารพิษค่ะอร่อยมากถุงละ10 บาทอร่อยยอดอ่อนทานตะวันอร่อยมากคากิคากิเปื่อยๆเลยค่ะเปลือกมะนาวนี่ต้องเอาออกก่อนไม่กินนะแต่ใส่ดูปูนี่นะเพื่อนๆนะตัวเล็กก็จริงนะแต่มีไข่ค่ะปูอันนี้มีไข่จริงๆดูสิปูไข่ค่ะปูนามีไข่น้องดองมาให้ค่ะ
ดูดิไข่ที่กระดองปูดูดเอาไข่เขาค่ะยอดอ่อนนี่อร่อยเปื่อยมากคากิตุนโอ้ยหยิบยากมากเพื่อนๆโอ้ยขออภัยนะคะวันนี้แบบขออนุญาตใช้มือหน่อยนะคะปกติเป็นคนไม่ค่อยกินขาหมูนะคะเพราะว่าไม่ค่อยชอบเมนูที่มันแบบมันถุงละ10 บาทเองค่ะยอดอ่อน10 บาทอันนี้ก็10 บาทถูกไหมคะตลาดแถวบ้านชาวบ้านเขาก็จะขายไม่แพงอะค่ะจะไม่เหมือนแบบในเมืองเนื้อติดกระดูกอันนี้ก็มีไข่อันนี้ก็มีไข่
ยอดอ่อนกินกับอะไรก็อร่อยยอดอ่อนทานตะวันมาเลยค่ะสามีไม่อยากเข้ากล้องอร่อยแต่ไม่ต้องต้มน้ำอ่ะไม่กินแต่ พี่โอเคยเห็นเป็นกินคากิไหมคะเนี่ยใช้ได้อยู่นะ ครั้งแรกคากิตุ๋นต้องทำเป็นทางหลวงแล้วก็ทำจิ้มใครชอบแล้วก็ปรุง ผักกาดหวานโอเคนะคะเพื่อนๆคะเดี๋ยวอันนี้จะไปกินนอกคลิปอีกนะคะเดี๋ยวมันยาวนะคะฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจด้วยนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ